สวัสดีครับทุกคนพบกันกับเกม Crystal of Atlant กันอีกแล้วนะครับบอกเลยว่าคลิปนี้หลายคนตั้งตารอมากๆแน่นอนนะครับเพราะว่าเป็นคลิปรีวิว Karma Slayer แบบเจาะลึกครับคือผมจะมาวิเคราะห์ให้เลยว่าอาชีพนี้มีจุดเด่นยังไงนะครับเราต้องเรียงสกิลยังไงบ้างโรเทชันสกิลเป็นยังไงนะครับก็จะจัดให้แบบละเอียดในคลิปนี้เลยนะครับก็อาชีพนี้บอกเลยว่าเท่มากๆนะครับถือดาบคู่นะครับแล้วก็มีเพื่อนมาช่วยได้ด้วยนะครับเพื่อนที่จากไปแล้วมาในรูปแบบวิญญาณนะครับหรือเราเรียกกันว่า Ghost Bait นั่นเองนะครับผมก็คือมีเพื่อนช่วยด้วยไม่พอเราสามารถฟิวชั่นกับเพื่อนมาช่วยสู้ด้วยนะครับก็คือบอกเลยว่ามีการแปลงร่างกันด้วยในอาชีพนี้ครับเพราะงั้นก็อันนี้น่าจะสุดยอดเลยนะครับหลายคนน่าจะตั้งตารอกันนะครับแล้วก็จะเข้าสู่ยุคสมัย Crystal of Karma Slayer นะครับก็เดี๋ยวมาโชว์สกิลให้ดูคร่าวๆก่อนแล้วกันเนาะว่าโรเทตยังไงบ้างนะครับเป็นทีเซอร์ก่อนแล้วก็เดี๋ยวไปเจาะลึกแต่ละสกิลกันนะครับนี่นะครับแปลงล่างนะครับครับสกิลเยอะมากนะครับหรือว่าสกิลเยอะมากปึ้มประมาณนี้นะครับก็คือล่างนะครับก็เป็นไงครับแอคชั่นคือค่อนข้างโหดนะครับแล้วก็สกิลเราแปลงร่างแล้วมีสกิลตอนแปลงร่างอีก4สกิลและแรงด้วยนะครับก็เดี๋ยวไปเจาะลึกเลยนะครับบอกเลยแอนิเมชันนี่คือแบบสะใจสุดๆอะเอาง่ายๆชอบมากนะครับวันที่เป็นนี้ผมเปลี่ยนแน่อาชีพนี้นะครับก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับการเรียงสกิลผมก่อนเลยนะครับก็เล่าก่อนจุดเด่นในอาชีพนี้ก็คือโอเคไอตรงสกิลแรกๆเนี่ยนะครับไอสกิลแรกๆพวกนี้เราไม่ได้ใช้อยู่แล้วนะครับแต่อาจจะไปใช้ใน PVP ว่าไปก็เดี๋ยวค่อยไปเจาะลึกกันในคลิป PVP นะครับอันนี้ก็จะเป็น PVE ก่อนนะครับนะครับก็ Passive บวก MATK 6%นะครับแล้วก็สกิลเนี่ยหลักๆเลยก็คือจะคืออาชีพเนี้ยนะครับให้ผมว่าง่ายๆสั้นๆไวๆเลยก็คืออาชีพเนี้ยนะครับมันจะมีเกรดตรงนี้นะครับตรงเห็นส่วนเปอร์เซ็นต์ตรงนี้นะครับพอเรากดได้ปุ๊บมันขึ้นมา 50%นะครับจริงๆมัน25แต่มัน 50%พอจะลึกนะครับผมเอาเป็นว่าคือเกรดตรงเนี้ยพอมันเป็นเขาเรียกว่าเกรดเกรดพลังวิญญาณแล้วกันเนาะเกรดพลังวิญญาณตรงเนี้ยนะครับทุกๆสกิลเนี่ยเช่นสกิลเนี่ยก็จะได้เดมอนซีเนจีนะครับ25 point แต่ว่าเราใส่จารึกซูพิเลียไปเนี่ยมันก็จะเป็น50นะครับเพื่อให้เล่นง่ายขึ้นเยอะมากๆนะครับซึ่งทุกคนน่าจะมีกันอยู่แล้วนะครับคือเกรดเนี่ยพอเราเก็บสะสมเกรดเนี่ยครบ100นะครับเนี่ยนะครับครบ100แบบนี้นะครับปึ๊บนี่พอเต็ม100ปุ๊บเราสามารถเรียกเพื่อนมาช่วยตีได้นะครับเห็นไหมมีเพื่อนมาช่วยตีที่เป็นวิญญาณนะครับเป็นโค้ดเบสออกมาช่วยตีได้นะครับอย่างนี้นั่นเองนะครับแล้วก็ทุกสกิลที่ใช้มันจะลดไป 25%นะครับเพราะงั้นคอนเซ็ปต์เลยก็คือเราต้องการเก็บให้มันเต็ม100เพื่อที่จะได้สกิลเนี่ยอย่างเช่นสกิลสกิลนี้แล้วกันแบบว่า 6,460% เนาะแต่ว่าถ้าเกิดว่ามีตัวเพื่อนนะครับตัววิญญาณเรียกอะไรดีผมเรียกตัวโกดเบสแล้วกันเนาะนะครับตัวดาบผีผู้ช่วยเพื่อนเราเนี่ยนะครับจะมาเพิ่มดาเมจอีก 1,500%เพราะงั้นเป็นไปได้เลยก็คือเราจะใช้สกิลแรงๆตอนที่ดาบเราเต็ม 100% ให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ในขณะเดียวกันนะครับคือถ้าเกิดเราไม่เต็มร้อยทุกสกิลที่เราจ่ายนะครับเป้าหมายคือเราต้องการ 100% แล้วเราก็มีดาเมจเสริมจากเพื่อนเนาะใช่ไหมฮะแต่ว่าตอนที่เราไม่มีเนี่ยนะครับมันไม่มีดาเมจเสริมจากเพื่อนนะครับเพราะงั้นเป็นไปได้เราก็จะใช้สกิลเบาๆเราใช้สกิลเบาๆในการเก็บเกรด 50% ตรงนี้นะครับเพื่อให้มันเป็น 100% แล้วเราจ่ายสกิลแรงๆเพราะฉะนั้นแล้วนะครับผมก็จะเนี่ยพวกสกิลเวลแรกๆพวกเนี้ยก็จะเป็นสกิลเอาไว้เก็บเปอร์เซ็นต์นะครับให้มันเต็ม 100%แล้วสกิลเวทหลังๆก็จะเป็นสกิลที่เอาไว้สกิลตอนที่เต็ม 100% นั่นเองนะครับก็คือตอนที่สกิลมีเพื่อนผู้ช่วยออกมาแล้วอย่างนี้เองไม่งงนะครับก็คือเป้าหมายง่ายๆคือเอาให้มันเต็ม 100%แล้วจ่ายสกิลเบาๆเพื่อให้มันเต็มร้อยแล้วไอ้ที่มันเต็มร้อยเราก็ใช้สกิลใหญ่นั่นแหละนะครับจะทำดาเมจได้สูงที่สุดนั่นเองนะครับแล้วก็มันจะมีทริคอีกอันหนึ่งก็คือต้องบอกว่ามันขึ้นอยู่กับตัวจารึกเลยครับก็คือจารึกตัวของซูพิเลียเนี่ยนะครับมันบอกว่านะครับต้องเป็นเอ็กต a าออร์ดินารีป่ะไม่ใช่
รู้แล้วโทษทีครับทุกคนมันจะเป็นตา transcendent เทคนิคนะครับก็คือต้องมีนะครับอาชีพเนี้ยต้องมีตรานี้ใส่ถึงจะเก่งนะครับเพราะว่ามันจะบอกว่าใช้3สแต็กของ Demon Oath นะครับDemon Oath ได้จากไหนได้จากการที่เราใช้สกิลช่วง 100% ก็คือช่วงที่เราปล่อยดาบผีแล้วนะครับนะครับ1สกิลต่อ1 Demon Oath หมายความว่าถ้าเกิดเราจ่าย3สกิล Shadow Blade จะรีเซ็ตครับสามารถใช้ได้อีกรอบนะครับและดาเมจบวก 100% เพราะงั้นอาชีพนี้สกิลหลักก็คือตัวสกิล Shadow Blade Fat นะครับก็คือสกิลนี้นั่นเองนะครับสกิล Shadow Blade Fat ก็คือสกิลนี้นะครับสกิลเนี้ยเห็นไหมเดี๋ยวผมจะสกิลให้ดูแล้วกันอันนี้ใช้ไปปุ๊บใช้ไปได้เลยนะครับเพราะว่าสุดท้ายเดี๋ยวมันรีอยู่ดีที่เวลาผมโรเทตผมก็จะแบบเปิดอันติเนี่ยมันจะเต็ม 100% แล้วแต่ปุ๊บผมสกิลนี้ไปทิ้งไปก่อนเพราะว่ายังไงเดี๋ยวมันต้องรีนะครับแล้วจ่าย3สกิล1 2 3สกิลแรกกลับมาแล้วและไอ้สกิลเนี้ยนะครับจะแรงขึ้นด้วยตามสแต็กของ Demon Oath นะครับคือมันจะกิน Demon Oath เลยหมดเลยนะครับซึ่งในกรณีเมื่อกี้คือจะมี3สแต็กนะครับเพราะงั้นแนะนำ3สแต็กต้องเราจ่ายอยู่แล้วพอเราจ่ายเสร็จปุ๊บเราก็ไปเก็บอีก3สแต็กเก็บปะนะครับเราไปเก็บอีก3สแต็กเพื่อให้มันรีนั่นเองนะครับง่ายมากๆนะครับหรือจะเก็บสแต็กมากกว่านี้ก็ได้นะครับเช่นว่าเราสกิลเราเปิดอันนี้ก่อนปุ๊บช่วง100เนี่ยเราเก็บสแต็กได้เยอะใช่ปะแล้วก็เดี๋ยวก่อนนะเปิด100ก่อนเราเก็บสแต็กDemon Oathได้ใช่ปะเราจ่ายนี้ไปก่อนเก็บที่1เก็บที่2เก็บที่3เก็บที่4นะครับแล้วก็จ่าย Demon Oath ออกไปเห็นไหมครับนะครับโดยปกติมันเก็บได้เต็มที่4สแต็กแล้วครับแล้วก็จ่ายแต่ปกติผมจะชอบเก็บ3แล้วก็จ่ายไปเลยนะครับเพราะว่าการที่สกิลในช่วงที่เราเป็นเดมอนที่เราเรียกเดมอนเบสออกมาได้มันจะเพิ่มดาเมจ 1.2% นะครับเมื่อเข้าสู่ช่วงโซโบนก็คือที่แบบมันเชื่อมกับวิญญาณแหละนะครับก็คือเราสามารถเรียกผู้ช่วยมาได้แล้วเรียกไงให้มันเข้าใจง่ายวะเรียกเพื่อนมาช่วยแล้วกันเนาะนะครับเพราะเขาเป็นเพื่อนเรานะครับเป็นเพื่อนเราที่จ่ายไปแล้วนะครับนั่นแหละประมาณนี้นะครับเพราะงั้นผมก็พยายามสกิลแรงๆในช่วง 100% แหละนะครับซึ่งก็เป็นสิ่งที่ควรจะทำนะครับเพราะงั้นคีย์หลักๆโดยสรุปก็คือสกิลนี้เป็นคีย์หลักเลย Shadow Blade Flat นะครับจะคอมโบกับจารึก Transcendent นะครับซึ่งเป็นจารึกขั้นสูงนะครับแล้วก็มาดูจารึกคือทุกอย่างมันต้องขึ้นอยู่กับจารึกนี่แหละครับส่วน Extraordinary เนี่ยอันเนี้ยนะครับมันจะไปเพิ่มนะครับดาเมจนะครับเนี่ยอันนี้มันบอกว่าเมื่อเราไล่ Reflect Demon ก็คือไอ้ท่าอันติที่มันสู้กันแบบเมื่อกี้ครับมันจะได้100 Demon Synergy เลยก็เหมาะเอาไว้เปิดเพื่อให้เราได้ 100% มาก่อนนั่นแหละครับเป็นท่าที่ไว้เปิดนะครับเนาะไม่งั้นเราก็ต้องจ่ายสกิลอะไรเรียงไปนะครับแล้วผมจะให้มันเปิดก่อนเพื่ออะไรบอกทีนะครับแล้วก็สกิล Amber Blade Storm เนี่ยคูลดาวน์ Additional Deluxe อีก 40% น่าจะลดคูลดาวน์ครับนะครับลดคูลดาวน์ 40% แล้วก็ดาเมจเพิ่มอีก 150% นะครับเพราะงั้นดูว่าเป็นสกิลอะไรนะReflect Demon ก็คือสกิลแปลงร่างนะครับก็คือได้ 100% อยู่แล้วแล้วก็สกิลนี้ก็คือได้ 100% เหมือนกันสกิลนี้นะให้ดูทีนะครับให้ดูทีนะครับนี่ครับมันอาชีพอื่นเนี่ย Extraordinary เนี่ยมันจะเน้นที่ตัวอันติใหญ่ไป60ใช่ไหมครับแต่ว่าไออาชีพ Ghost Blade เนี่ยครับธรรมะสเลเยอร์เนี่ยมันเป็นเน้นสกิลเวล45นะครับอันติ45แต่ก็แรงนะครับไม่ใช่ไม่แรงนะครับผมแต่อันนี้แรงกว่าไงเพราะงั้นเมตาประดับแดงปัจจะใช้ไม่ค่อยได้แต่ว่าเดี๋ยวเราก็เปลี่ยนประดับแล้วนะครับเนาะนะครับก็คืออาชีพนี้จุดเด่นคือเราเน้นสกิลนี้สกิลนี้ Shadow Blade Fat นะครับแรงมากๆนะครับอันติแปลงร่างก็แค่แปลงร่างเอาไว้ตีนะครับทำให้เรามีสกิลจุดโจมมากยิ่งขึ้นนะครับเนาะนะครับก็ถือว่าโหดแหละนะครับแต่มันไม่ได้บัฟไง Extraordinary มันไม่ได้บัฟโอเคนะครับก็
หลักๆคอนเซ็ปต์ก็คือเน้นทำไงก็ได้ให้มัน100%แล้วเราก็จ่ายสกิลช่วงนั้นเพื่อให้ได้เดมอนโอดมา3สแต็กแล้วเราก็รีสกิลนี้เรื่อยๆนั่นเองเพราะงั้นการโรเตทก็คือก็จะต้องผสมอันติพวกนี้เข้าไปด้วยนะครับผสมอันติพวกนี้เข้าไปในการเร่งนะครับเนาะทีนี้ต่อไปก็จะเป็นทริคในการ cancel สกิลเนาะนะครับต้องบอกว่าอาชีพนี้มันแค่ต่อสู้กลางอากาศมันก็แทบจะเรียงไปโดยที่ไม่ต้อง cancel แล้วนะครับเช่นสกิลนี้ครับมา cancel ได้นิดนึงนะ cancel ได้นะเนี่ยนะครับอันนี้ปล่อยจนจบนะครับไม่ต้องรอจนจบก็ได้นะครับสกิลนี้กดสเปซบาร์ทีหนึ่งนะครับไม่ต้องรอจนจบก็ได้นะครับมันจะ cancel ได้นิดนึงนะครับกระโดดแล้วไปต่อท่าถัดไปได้เลยนะครับไม่จำเป็นต้องจบนะครับสำหรับท่า Shadow Blade นะครับต่อไปท่านี้ท่านี้มันจะมี animation เหมือนเราถอยหลังนิดนึงเนาะผมเรียงให้ดูทีละท่าเลยนะครับท่าที่เราใช้เนาะมันจะถอยหลังนิดนึงแต่ถ้าเกิดเรากระโดดมันไปเลยนะครับก็เป็นการ cancel animation นะเพราะงั้นต้องสู้บนฟ้านะครับเป็นท่าที่ต้องสู้บนฟ้านะครับนี่จะได้ต่อเลยอย่างเช่นสมมติ2ตัวนี้ต่อกันก็คืออย่างนี้นั่นเองนะครับแต่จริงๆเวลาลมโรเตทเนี่ยผมจะ1 2 3 4ลืมพูดถึงจารึกนะครับคือมันจะมีจารึกadaptive technique นะครับซึ่งเนี่ยแหละครับคือจุดที่ทำให้เราต้องวางสล็อตสกิลให้ดีนะครับคือมันบอกว่าบวกเมนสกิลดาเมจ 18% นะครับแล้วก็เมื่อเราไล่เมนสกิลจะลดคูลดาวน์สกิลแถว2นะครับแล้วเมื่อไล่สกิล2จะลดสกิลแถว1เนาะนะครับพูดง่ายๆคือมันเพิ่มดาเมจสกิลเมนก็คือสกิลแถวแรกนะครับเพราะงั้นผมก็เลยเอาสกิลแรงๆมาไว้ตรงแถวแรกหมดเลย4สกิลนี้แล้วก็สกิลแรงลงมาคือ4สกิลถัดไปเพราะงั้นเวลาโรเตทผมจะเรียงแบบ1 2 3 4 1 2 3 4แบบนี้ไม่ใช่1 1 2 2 3 3 4 4นะครับแบบนั้นจะไม่เวิร์กกับ adaptive technique แล้วนะครับเพราะว่าพอเราใช้นี้ปุ๊บเราก็จ่ายเพราะว่าตอนเปิดบอสเป็นช่วงที่เราโรเตทเวิร์กอยู่แล้วนะครับตอนที่ไม่ใช่ตอนเปิดบอสง่ายอยู่แล้วนะครับแต่ตอนเปิดบอสเนี่ยผมกดอันนี้100%เนี่ยหมายความว่า100%ปุ๊บผมอยากจ่ายสกิลแรงหมดเลย4สกิลถูกไหมครับนั่นแหละนะครับมันเลย1 1 2 2 3 3ไม่ได้นะครับมันเลย1 2 3 4แบบนี้นี่นะครับ1 2 3 4 1 2 3 4แบบนี้นะครับผมจะโรเตทแบบนี้นั่นเองนะครับเพราะงั้นอันนี้คือเซตสกิลที่ผมเตรียมไว้นะครับเดี๋ยวตอนเปิดจริงไปก๊อปจากตัวละครผมได้หรือว่าดูนี้แล้วก็เตรียมก๊อปไปได้เลยนะครับก็จะคิดว่าแบบนี้แรงที่สุดแล้วก็ง่ายด้วยนะครับ1 2 3 4 1 2 3 4นะครับเนาะนะครับทีนี้ต่อไปกลับไปที่เรื่องการที่การ cancel สกิลนะครับสกิลที่2ก็คือสกิลนี้ครับอันนี้ชาร์จใช่ปะอันนี้ชาร์จฟันอย่างนี้ใช่ไหมครับอันนี้ไม่ต้องชาร์จเลยอันนี้ฟันเลยนะครับแต่อันนี้ไม่จะมีชาร์จใช่ไหมครับเพราะงั้นต้องสู้กลางอากาศอยู่ดีนะครับแต่ cancel ไม่ได้นะครับท่านี้คือท่าง่ายคือกู้กดไหลไปเลยนะครับถ้า cancel มันฟันไม่ครบนะครับเพราะงั้นก็แค่กดกลางอากาศจะ cancel animation บางส่วนไปได้แล้วกันเนาะครับแล้วก็สกิลถัดไปก็คืออันนี้ง่ายๆเลยจะสู้กลางอากาศไว้มันปักนี้เลยนะครับสกิลที่3นะครับสกิลที่3นะครับดูนะโดดกัดนะครับแต่เราสู้กลางอากาศอยู่แล้วแล้วก็สกิลที่3แถว2นะครับเห็นท่าไหมครับท่าอันนี้เป็นท่าที่ต้องอันนี้เป็นท่าที่แคนเซิลได้นะเห็นไหมครับอันนี้ปกติอย่างนี้ใช่ไหมแต่ถ้ากระโดดทีเดียวเลยฮิตเดียวเข้าไปเลยเต็มๆนะครับเพราะงั้นไม่ต้องเล่นบนพื้นนะครับแต่สมมติเล่นบนพื้นมันจะ2ทีมันแคนเซิลไม่ได้แต่ถ้าเกิดเรากระโดดนี่เลยนะครับก็คือสกิลนี้นะครับสกิลนี้นะมันฟัน2ทีแต่ถ้าเกิดกระโดดมันทีเดียวแรงทีเดียวตึ๊บไปเลยนะครับก็แนะนำอย่างนี้ส่วนสกิลถัดไปนะครับสกิล4คืออย่างนี้นะถ้ากระโดด3ทีปุ๊บ4ทีใช่ไหมครับแต่ถ้ากระโดด
5 ที4 ทีเหมือนกันแหละคล้ายๆกันแต่ไงคอนเซปต์แล้วก็คือจะกดบนพื้นหรือบนฟ้าไม่ใช่ประเด็นนะครับไม่เป็นไรมากนะครับคือมันไม่ได้ช้าขนาดนั้นแต่ว่าสังเกตว่าตอนกดอ่ะมันจะมีช้านิดนึงแต่ถ้าเกิดกระโดดคือมันปล่อยเลยไงครับเพราะงั้นมันจะเรียกว่าแอนิเมชันมันจะน้อยกว่าแล้วกันถ้าสู้บนฟ้านะครับสำหรับเกมนี้เลยดีกว่านะครับถ้าจะดูอาชีพก็ได้เป็นอย่างนี้อันนี้คือสกิลสุดท้ายแหละสกิลที่4อันนี้ครับก็แคนเซิลไม่ได้นะครับก็คือต้องปล่อยท่าให้จบนั่นเองนะครับประมาณนี้ก็คือวิธีที่ให้สรุปเข้าใจง่ายๆก็คือเน้นสู้บนอากาศแหละครับมันก็จะแคนเซิลแทบทุกอย่างไปแล้วนะครับก็มีแค่สกิลนี้ที่เรากระโดดแคนเซิลก็จะเร็วยิ่งขึ้นนะครับก็นะครับเวลาเล่นก็2 3ก็เรียงมาเลยไม่ต้องแคนเซิลอะไรมากมายหรอกครับมันช่วยมันต่างกันไม่ได้เยอะคือเน้นสู้บนอากาศเลย2 3 4 1 2 3 4นะครับแค่นี้เองนะครับน่าจะเข้าใจเนาะเพราะว่าเหนื่อยมากทีนี้วิธีก็คือทีนี้ขนแกะมันก็มีคนที่แบบเน้นเอาขนแปะเป๊ะคือเอาเต็ม100%เลยแต่ว่าผมไม่ทำแบบนั้นนะครับผมคิดว่าเวลาลงดันจริงๆเราต้องซ้อมเผื่อลงดันจริงๆเนาะลงดันจริงๆคือเราไม่มีเวลามานั่งเก็บอะไรพวกนี้หรอกนะครับเพื่อนเขาจะไปแล้วนะครับเราไม่สกิลทิ้งขว้างอย่างนี้เพื่อเก็บแต็กแล้วถูกไหมนะครับเพราะงั้นมาถึงเราโดดใส่บอสกดอันติเพื่อเต็ม100%นะครับกดสกิล1 2 3 4ครบ3สแต็กแล้วสกิล1รีนะครับ2 3 4แล้วก็1ทีก็ได้นะครับแล้วก็แปลงร่างแล้วก็ตีต่อนะครับแค่นั้นเองอย่างนี้เลยครับแบบนี้ไปเลยแล้วก็ไอ้สกิลตอนแปลงร่างเนี่ยนะครับคืออันติมันคูลดาวน์มันวิ่งนะครับหมายความว่าเราอยู่ในร่างแปลงร่างได้เลยแล้วก็เราออกก่อนเนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูเวลาออกก่อนออกมาก่อนเนี่ยคูลดาวน์ก็ไม่มีนะครับไอ้ชีพนี้สกิลคูลดาวน์นานอยู่นะครับเดี๋ยวผมให้ดูอีกทีนึงนะครับว่าสมมติว่าเรากดอันติอย่างนี้สมมติเรากดผมกดอันติแปลงร่างใช่ปะแล้วผมกลับร่างเลยเนี่ยนะครับมันจะเป็นยังไงเนาะนะครับกับร่างเลยกับร่างเลยเนี่ยครับดูครับสกิลคูลดาวน์อีก10 วิถูกไหมสกิลคูลดาวน์อีก10 วิเลยเพราะฉะนั้นเรารีบกลับมาเนี่ยเราก็ไม่มีสกิลจู่โจมอยู่ดีครับเพราะงั้นก็เวลาแปลงร่างแล้วเราก็ตีต่อไปเลยครับนั่นเองเข้าใจง่ายๆนะครับเปิดด้วยอันติก่อนนะครับถูกผมนะแล้วแต่ละสำนักนะครับสำนักผมตามนี้โอเคมันจะจบเลยนะครับไอ้พวกนี้แคนเซิลไม่ได้เลยนะครับเพราะคนไปตามหน้างานเลยกลับล่างแล้วพอกลับมาปุ๊บสกิลยังรีไม่เสร็จเลยนะจะรีแต่รีเสร็จแล้วแบบนี้ก็เล่นง่ายๆแล้วครับก็คือง่ายๆกดไปเลยไม่ต้องคิดอะไรเยอะอะไรขึ้นมาก็คือกดไปเลยแต่แนะนำว่าตอนที่เกรดมันจะเหลือ0อย่างเงี้ยถ้าเรามีอันติเรากดอันติก่อนแค่นั้นเองครับไม่ได้เน้นมากนะแค่ให้มันคร่าวๆคลิปเล่นง่ายครับเล่นง่ายเลยมีเดี๋ยวอะไรมาคือยัดออกไปเลยครับจะเต็มจะเหลือ0ละกดเต็มกลับมา100%เพื่อให้สกิลต่อจะได้เก็บไดมอนด์ออกไปผมก็สั่งมาแตกทุกรีสกิลอันนี้สังเกตสัดส่วนดาเมจมาจาก Shadow Blade 25%เลยแล้วก็อันติ45ใช่
ใช่ครับอันติ45อีก12%แล้วก็เดมอนฮันก็คือน่าจะสกิล2ก็พอๆกันแล้วครับที่เหลือมันก็จะใกล้ๆเคียงกันอ่าน่าจะพอเห็นภาพมากขึ้นนะส่วนของสัดส่วนดาเมจเนาะนะครับเป็นไงนะครับก็ค่อนข้างที่จะมันอยู่นะครับอาชีพนี้แล้วก็มีอะไรอีกนะคือสกิลเนี่ยจะต้องไปซ้อมโรเตทอะไรกันอีกทีนึงตอนที่มันเข้าเกมจริงเผื่อได้วิธีอะไรใหม่ๆแต่ว่าเบื้องต้นเลยก็คือผมอยากให้ดูสกิลตรงนี้เนี่ยพอเวลามาอ่านเนี่ยไอ้ additional 10,600เนี่ยอันนี้คือดาเมจของตอนช่วงที่เราอยู่ในโหมดดาบผีเนาะนะครับเนี่ย1,600นะครับอันนี้ไม่นับอันนี้ไม่นับอันนี้1,900อันนี้2,000นะครับคือถามว่ามันเยอะมากไหมอ่ะมันห่างแต่ละสกิลมันห่างกันไม่ได้เยอะขนาดนั้น ผมก็เลยรู้สึกว่าทำให้มันเล่นง่ายน่าจะแฮปปี้มากกว่านะครับก็คือพอมันผ่านช่วงโรเตทแรกไปแล้วอ่ะอันนั้นนะผมว่าชิลได้แหละนะครับก็คือมีอะไรกดสกิลอะไรมาก่อนกดไปเลยไม่ต้องรอแบบจ่ายสกิลเล็กก่อนแล้วก็สกิลใหญ่ไว้จ่ายตอน100%ละกันอะไรอย่างเงี้ยบางทีเราจ่ายสกิลใหญ่ไปก่อนก็ได้นะครับนะครับก็แต่ว่าโอเคถ้าเราจ่ายสกิลเล็กไปก่อนก็ดีว่าตอนช่วง 100%เราตีแรงนะครับเนี่ยนะครับเนี่ยทุกเดมอนสเลเยอร์ซอสเดมอนคอมโบ1สแต็กเนี่ยจะได้เดมอนโอด1อันนะครับก็คือตอน100%เราสกิลอะไรไปมันได้1นะครับแล้วก็ขณะที่เดมอนโอดมันทำงานอยู่เนี่ยซอสเดมอนคอมโบเนี่ยจะเพิ่มจะดีล12.5%ก็คือเพิ่มดาเมจเพิ่มขึ้นอีก 12.5% นะครับก็คือสกิลอะไรก็ตามที่มันออกตอนที่100%น่ะแล้วมีเดมอนโอดอยู่นะครับที่มีอยู่ซึ่งมันต้องมีอยู่แล้วนะครับมันจะแรงขึ้น12คือเราจะแรงขึ้น 12.5% นั่นแหละนะครับเพราะงั้นเวลาเราเคลียร์เดมอนโอดคือสมมติเพิ่มเติมสมมติเรา1 2 3สมมติเนี่ยเราเคลียร์ไปเนี่ยผมแนะนำให้พยายามเคลียร์แล้วมันหมดไปเลยอะเก็ตปะคือมันหมดไปเลยนะครับแบบออกจากอันนี้เลยออกจากสแตนไปเลยนะครับแล้วก็ค่อยมาเก็บสแตนใหม่ด้วยสกิลเบาๆอะไรเงี้ยนะครับพอเข้าใหม่ผมก็เก็บเดมอนโอต่อสกิลอะไรที่ช่วงนี้มันก็จะแรงนะครับถ้าถามว่าวิธีที่แรงที่สุดก็คงจะเป็นอย่างนั้นแหละนะครับก็ใช้สกิลเล็กเก็บนะครับแต่ถามว่าต้องเน้นขนาดนั้นมากไหมผมว่าไม่ต้องเน้นมากขนาดนะครับดาเมจหลักๆมันมาจากสกิล1นี่แหละนะครับคือทำให้มันคือกดยังไงก็ได้ให้มันเต็ม100%แบบเป๊ะที่สุดนะครับแล้วสกิลช่วง100%ให้มันครบ3สแต็กแล้วเราก็กดแค่นั้นเองนะโอเคก็คลิปนี้ประมาณนี้ดีกว่านะครับเดี๋ยวคลิปต่อๆไปนะครับก็เดี๋ยวมาเทสตัวอุปกรณ์สวมใส่ให้นะครับแบบเทสสัตว์เลี้ยงเทสอะไรอย่างงี้เนาะนะครับคลิปนี้ก็เป็นสอนการเล่นคาม่าสเลเยอร์ล้วนๆเลยก็เล่นง่ายครับบอกเลยว่าเล่นง่ายเอาตามผมเลย1 2 3 4 1 2 3 4กดอันติคือเอาไว้เก็บจาก0เป็น100%คิดแค่นี้นะครับตอนแปลงร่างจิ้มสกิลจนมันหมดแล้วมันกลับร่างเองเลยครับประมาณนี้ครับ ก็หวังว่าจะเล่นอาชีพนี้กันสนุกนะครับวันที่21นี้นะครับก็เล่นเกมมาให้สนุกครับผม